พัดลมมือถือแบบพกพาลมแรง100ระดับแปนบล็อกกันสำหรับของอีก1กล่องก็จะมีพัดลมพกพาลมแรง100ระดับสายชาร์จแบตเตอรี่สายคล้องพัดลมคู่มืออันนี้เป็นทางด้านหน้าเครื่องอันนี้เป็นทางด้านหลังจะมีจอดิจิตอลติดขึ้นมาบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คงเหลือแล้วก็บอกความแรงลมกดบวกได้เลยนะครับสูงสุดอยู่ที่100นำไปวางตั้งบนโต๊ะได้พัดลมไม่ล้มเดี๋ยวให้ดูความแรงของพัดลมนะครับกระดาษปิวตั้งแบบนี้เลยนะพัดได้แรง100ระดับและลมก็พัดได้ไกลด้วยนะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 4,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเต็ม1ครั้งเปิดใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานประมาณ 2-10 ชั่วโมงเลยช่องเสียบสายชาร์จอยู่ตรงนี้ทางร้านมีเลือกทั้งหมด4สีมาในราคาหลักร้อยเท่านั้นกดเลือกซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลยมีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์